ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเริ่มต้นขึ้นเมื่อใดและบรรพบุรุษของเราดำรงชีวิตอยู่อย่างไรในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจโลกของมนุษย์ยุคแรกเพื่อเผชิญหน้ากับปริศนาที่ยังคงท้าทายความเข้าใจของเราตั้งแต่พิธีกรรมการฝังศพที่สะท้อนความเชื่อในจิตวิญญาณไปจนถึงการค้นพบเครื่องมือเครื่องไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียและร่องรอยการกินเนื้อมนุษย์เพื่อความอยู่รอดนี่คือเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของบรรพบุรุษของเราที่เต็มไปด้วยความลับซึ่งรอการเปิดเผยติดตามทั้งหมดได้ใน8การค้นพบมนุษย์โบราณที่เขียนประวัติศาสตร์มนุษยชาติงานวิจัยพบว่ากิงโกบิโลบาหรือใบแปะก๊วยช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสมองในญี่ปุ่นและจีนมาอย่างยาวนานคาริตี้เจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการดูแลสมองให้แข็งแรงทุกวันเริ่มดูแลสมองของคุณวันนี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ charity.asia/abdulthaichannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ฟอสซิลปริศนาที่ค้นพบในประเทศจีนทั่วประเทศจีนนักโบราณคดีได้ขุดค้นพบซากกะโหลกฟันและกระดูกของโฮมินินโบราณซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 100,000 ถึง 300,000 ปีก่อนแต่ฟอสซิลเหล่านี้กลับไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าเป็นของมนุษย์สายพันธุ์ใดหรือควรจัดอยู่ในตำแหน่งใดบนต้นไม้สายวิวัฒนาการของมนุษย์อันซับซ้อนการค้นพบนี้นำไปสู่ข้อเสนอจากสถาบันบรรพชีวินวิทยาสัตว์มีกระดูกสันหลังและมนุษย์วิทยาโบราณแห่งปักกิ่งให้มีการรับรองสายพันธุ์มนุษย์โบราณที่ไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนอย่างเป็นทางการลักษณะที่โดดเด่นของฟอสซิลเหล่านี้คือขนาดของกะโหลกและสมองที่ใหญ่เป็นพิเศษโดยมีความจุประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งใหญ่กว่าขนาดสมองของมนุษย์ปัจจุบันซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ราว 1,450 ลูกบาศก์เซนติเมตรนอกจากนี้โครงสร้างกระดูกยังบ่งชี้ถึงร่างกายที่แข็งแรงกว่ามนุษย์ปัจจุบันอย่างมากอย่างไรก็ตามนักมนุษยวิทยาบางส่วนยังคงมองว่าหลักฐานที่มีอยู่ยังไม่เพียงพอที่จะจัดตั้งเป็นสายพันธุ์ใหม่และได้เสนอให้นำฟอสซิลปริศนานี้ไปรวมกับมนุษย์มังกรหรือโฮโมโลงกิซึ่งเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นในปี 2021 โดยโฮโมโลงกินั้นมีลักษณะเด่นคือกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่สันคิ้วหนาและจมูกกว้างซึ่งคาดว่าอาจเป็นมนุษย์เดนิโซวานในยุคแรกๆที่อาศัยอยู่ในทวีปเอเชียหากในอนาคตมีการพิสูจน์ได้ว่าฟอสซิลปริศนาเหล่านี้มาจากประชากรมนุษย์ที่ไม่เคยเป็นที่รู้จักมาก่อนการค้นพบนี้อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของมนุษย์ 2. ฟอสซิลเดนิโซวานอายุ 160,000 ปีในประเทศลาวการค้นพบฟันกรามของมนุษย์เดนิโซวานที่มีอายุราว 160,000 ปีภายในถ้ำงูเห่าซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศลาวได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่ยืนยันการมีอยู่ของมนุษย์กลุ่มนี้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอดีตภูมิภาคนี้เคยถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่ขาดร่องรอยของมนุษย์โบราณบางกลุ่มโดยเฉพาะเดนิโซวานเนื่องจากหลักฐานส่วนใหญ่ที่เคยค้นพบนั้นกระจุกตัวอยู่ในไซบีเรียและทิเบตการค้นพบครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่ขยายขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของพวกเขาแต่ยังเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเส้นทางการอพยพและวิวัฒนาการของมนุษย์โบราณอีกด้วยความสัมพันธ์ระหว่างโฮโมเซเปียนกับมนุษย์สายพันธุ์อื่นถือเป็นหนึ่งในปริศนาสำคัญของวงการมนุษยวิทยาโดยทฤษฎีหลักเชื่อว่าโฮโมเซเปียนอพยพออกจากทวีปแอฟริกาเป็นระลอกใหญ่เมื่อประมาณ 60,000 ถึง 65,000 ปีก่อนและกระจายตัวไปทั่วโลกแต่หลักฐานใหม่นี้ชี้ให้เห็นว่าการเดินทางของมนุษย์สมัยใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเดียวดายพวกเขาได้พบปะและมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์โบราณกลุ่มอื่นรวมถึงเดนิโซวานการค้นพบฟอสซิลที่ลาวจึงตอกย้ำว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้เป็นเพียงทางผ่านของการอพยพแต่เป็นดินแดนสำคัญที่มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งได้ทิ้งร่องรอยไว้ในมรดกของพันธุกรรมของเรามาจนถึงทุกวันนี้ 3. เครื่องมือหินอายุ 1.5 ล้านปีจากเครือญาติลึกลับในอินโดนีเซีย
หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่าโฮโมเซเปียนหรือมนุษย์สมัยใหม่ได้วิวัฒนาการขึ้นครั้งแรกในทวีปแอฟริกาเมื่อประมาณ 300,000 ปีก่อนจากนั้นจึงเริ่มอพยพไปยังทวีปเอเชียยุโรปและออสเตรเลียซึ่งในระหว่างการเดินทางพวกเขาได้พบและผสมข้ามสายพันธุ์กับโฮมินินกลุ่มอื่นๆแต่การค้นพบเครื่องมือหินที่มีอายุย้อนกลับไปถึง 1-1.5 ล้านปีบนเกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียกำลังท้าทายความเข้าใจเดิมของเราเพราะมันบ่งชี้ว่ามนุษย์สายพันธุ์ปริศนาได้เดินทางมาถึงภูมิภาคนี้ก่อนที่โฮโมเซเปียนจะถือกำเนิดขึ้นเสียอีกเครื่องมือหินเหล่านี้มีลักษณะเรียบง่ายเป็นเพียงเศษหินที่มีคมสำหรับใช้ตัดหรือขูดการวิเคราะห์อายุยืนยันว่ามันถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่มนุษย์โฮโมอิเล็กตัสเคยเดินทางไปถึงเกาะชวาเมื่อ 1.6 ล้านปีก่อนแต่บนเกาะสุลาเวสีหลักฐานฟอสซิลมนุษย์กลับมีอยู่อย่างจำกัดโดยชิ้นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดเป็นเพียงเศษกรามของโฮโมเซเปียนที่มีอายุราว 16,000 ถึง 25,000 ปีเท่านั้นการค้นพบเครื่องมือหินโบราณจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าเคยมีบรรพบุรุษสายพันธุ์ลึกลับอาศัยอยู่บนเกาะสุลาเวสีเร็วกว่าที่เคยคาดการไว้และตราบใดที่ยังไม่มีการค้นพบฟอสซิลเพิ่มเติมปริศนาที่ว่าใครคือผู้สร้างเครื่องมือเหล่านี้ก็ยังคงรอคอยคำตอบต่อไป 4. เครื่องมือไม้เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกริมทะเลสาบโบราณกันถังชิงในมณฑลยูนนานประเทศจีนนักโบราณคดีได้ค้นพบเครื่องมือไม้จำนวน35ชิ้นซึ่งมีอายุราว 300,000 ปีจากยุคหินเก่าการค้นพบครั้งนี้ได้รับการบันทึกว่าเป็นเครื่องมือไม้ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบในเอเชียตะวันออกเครื่องมือเหล่านี้ประกอบด้วยไม้สำหรับขุดตะขอสำหรับตัดรากพืชและเครื่องมือปลายแหลมขนาดเล็กสำหรับขุดพืชที่อยู่ใต้ดินโดยถูกสร้างขึ้นจากไม้สนและไม้เนื้อแข็งเครื่องมือไม้จากยุคสมัยดังกล่าวนั้นหาได้ยากยิ่งเนื่องจากวัสดุที่เป็นไม้มักจะเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาที่ผ่านมามีการค้นพบเครื่องมือไม้ลักษณะคล้ายกันเพียงไม่กี่แห่งทั่วโลกและส่วนใหญ่มักเป็นอาวุธสำหรับล่าสัตว์เช่นหอกที่พบในประเทศเยอรมนีแต่เครื่องมือที่พบในประเทศจีนนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ขุดหาอาหารจากพืชโดยเฉพาะสิ่งนี้บ่งชี้ว่ามนุษย์ยุคแรกในเอเชียตะวันออกมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพืชที่สามารถบริโภคได้และยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการวางแผนและใช้สติปัญญาเมื่อหลายแสนปีก่อนการค้นพบนี้จึงเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่ามนุษย์โบราณในเอเชียตะวันออกไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ด้อยกว่าดังที่เคยเข้าใจกันพวกเขามีความสามารถในการสร้างเครื่องมือเฉพาะทางและใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างชาญฉลาดซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ซับซ้อนของมนุษย์ 5. หลุมฝังศพเชิงพิธีกรรมอายุราว 100,000 ปีในอิสราเอลภายในถ้ำทินเชเมตประเทศอิสราเอลนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานของพื้นที่ฝังศพที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเป็นซากมนุษย์ยุคแรกอายุราว 100,000 ปีที่ถูกจัดเรียงอย่างระมัดระวังในหลุมศพแม้จะเคยมีการพบซากมนุษย์ในถ้ำแห่งนี้มาก่อนแต่การค้นพบครั้งล่าสุดมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเนื่องจากมีการพบวัตถุต่างๆวางอยู่เคียงข้างร่างผู้เสียชีวิตซึ่งเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมเพื่อแสดงความเคารพวัตถุเหล่านี้ได้แก่ก้อนหินบาซอลต์ซากสัตว์และชิ้นส่วนของแร่สีแดงออกซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่ของใช้ในชีวิตประจำวันจึงนำไปสู่ข้อสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของเราอาจมีความเชื่อเกี่ยวกับจิตวิญญาณและชีวิตหลังความตายแล้วการค้นพบนี้จึงเป็นหลักฐานชิ้นแรกๆที่แสดงให้เห็นว่าการฝังศพถูกประกอบขึ้นเป็นระบบและกำลังเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของมนุษย์ในยุคหินกลางการจัดวางร่างและวัตถุประกอบพิธีชี้ให้เห็นถึงความเชื่อร่วมกันและความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งในชุมชนซึ่งอาจเป็นรากฐานของพิธีศพในปัจจุบันนักวิจัยหวังว่าการขุดค้นเพิ่มเติมจะช่วยให้เราเข้าใจได้ว่ามนุษย์ยุคแรกเริ่มให้ความสำคัญกับความตายผ่านพิธีกรรมและสัญลักษณ์ต่างๆตั้งแต่เมื่อใดและอย่างไร 6. นู 001 รหัสพันธุกรรมแห่งอียิปต์ยุคต้นในอียิปต์ตอนบนมีสุสานโบราณชื่อนูวารัตซึ่งเป็นที่ฝังศพของผู้คนตั้งแต่ช่วงปลายราชวงศ์ที่3ถึงต้นราชวงศ์ที่4แห่งยุคอาณาจักรเก่าภายในสุสานเต็มไปด้วยร่องรอยทางพิธีกรรมที่สะท้อนถึงชีวิตของชนชั้นสูงในยุคนั้นหนึ่งในร่างที่น่าสนใจที่สุดคือชายที่ได้รับรหัสว่านู 001 ซึ่งเป็นชนชั้นสูงชาวอียิปต์มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 2,680 ถึง 2,600 ปีก่อนคริสตกาลการวิเคราะห์ DNA ของเขาได้เปิดเผยเรื่องราวทางพันธุกรรมที่น่าทึ่ง
จีโนมส่วนใหญ่ของเขามีรากฐานมาจากชาวแอฟริกาเหนือในยุคหินใหม่แต่ประมาณ24%กลับมีที่มาจากเขตพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งรวมถึงเมโสโปเตเมียด้วยนี่คือหลักฐานที่ชี้ว่าเคยมีการอพยพของผู้คนจากเมโสโปเตเมียมายังอียิปต์นอกเหนือไปจากการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เคยมีหลักฐานอยู่ก่อนแล้วที่สำคัญนู001ถือเป็นชาวอียิปต์ยุคต้นราชวงศ์เพียงคนเดียวที่สามารถถอดรหัสจีโนมได้ทั้งหมดจนถึงปัจจุบันเนื่องจากสภาพอากาศของอียิปต์ทำให้ DNA ในร่างโบราณส่วนใหญ่เสื่อมสลายไปการค้นพบนี้จึงเป็นก้าวสำคัญในการทำความเข้าใจความหลากหลายทางพันธุกรรมของชาวอียิปต์ยุคแรกและชี้ให้เห็นว่าการติดต่อระหว่างอียิปต์โบราณกับดินแดนเมโสโปเตเมียนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแลกเปลี่ยนสินค้าหรือวัฒนธรรมแต่รวมถึงการเดินทางข้ามดินแดนของผู้คนด้วย 7. พฤติกรรมกินเนื้อมนุษย์เมื่อ 850,000 ปีก่อนในสเปนณเทือกเขาอาตาโปกาประเทศสเปนนักโบราณคดีได้ค้นพบชิ้นส่วนกระดูกสันหลังส่วนคอของมนุษย์โบราณที่มีอายุราว 850,000 ปีกระดูกชิ้นนี้เป็นของเด็กเล็กอายุเพียง 2-4 ปีแต่สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้มีความสำคัญคือร่องรอยการตัดที่ชัดเจนและแม่นยำทีมวิจัยชี้ว่าร่องรอยเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการลงมืออย่างตั้งใจในตำแหน่งที่จำเป็นต่อการตัดแยกศีรษะออกจากร่างกายซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าร่างของเด็กคนนี้ถูกชำแหละไม่ต่างจากซากสัตว์อื่นๆทีมขุดค้นเชื่อมั่นว่านี่คือหลักฐานของการบริโภคเนื้อมนุษย์ของ Homo antecestor ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆและเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพวกเขาโดยศพของพวกเดียวกันถูกใช้เป็นแหล่งอาหารนอกจากนี้การกินคนอาจไม่ได้เกิดขึ้นจากความหิวโหยเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการแสดงอำนาจและควบคุมอาณาเขตด้วยหลักฐานอื่นที่พบในชั้นดินเดียวกันคือมูลของไฮยีน่ากว่า 1,300 ก้อนซึ่งบ่งชี้ว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้งานสลับกันระหว่างมนุษย์กับสัตว์นักล่าสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อแย่งชิงพื้นที่และเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย 8. การข้ามทะเล 100 กิโลเมตรสู่เกาะมัลตาของมนุษย์ยุคหินกลางหมู่เกาะมัลตาซึ่งตั้งอยู่ใจกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ห่างไกลที่สุดของภูมิภาคในอดีตนักวิชาการเคยเชื่อว่ามนุษย์เพิ่งจะเดินทางไปถึงและตั้งถิ่นฐานบนเกาะแห่งนี้ได้ในยุคหินใหม่หรือเมื่อราว 7,500 ปีก่อนแต่การค้นพบล่าสุดกำลังจะเปลี่ยนความเข้าใจนี้ไปอย่างสิ้นเชิงภายในถ้ำลัดนียาบนเกาะมัลตานักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานสำคัญทั้งเครื่องมือหินกองไฟและเศษซากอาหารที่ผ่านการปรุงสุกสิ่งเหล่านี้บ่งชี้ว่ากลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่าได้เดินทางข้ามทะเลมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อ 8,500 ปีก่อนซึ่งหมายความว่าประวัติศาสตร์ของมัลตาได้ถูกขยายย้อนหลังไปอีกกว่า 1,000 ปีและยังเป็นการยืนยันถึงความสามารถทางการเดินเรือที่น่าทึ่งของมนุษย์ยุคนั้นศาสตราจารย์นิโคลัสเวลาจากมหาวิทยาลัยมัลตาอธิบายว่าการเดินทางระยะทางกว่า 100 กิโลเมตรเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพวกเขาอาจใช้ความรู้เกี่ยวกับกระแสน้ำทิศทางลมการสังเกตภูมิประเทศรวมถึงการใช้ดวงดาวนำทางแม้จะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในทะเลเปิดและเผชิญกับความมืดมิดในยามค่ำคืนสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือซากสัตว์จำนวนมากที่ถูกค้นพบเช่นกวางแดงเต่าและนกขนาดใหญ่บางชนิดที่สูญพันธุ์ไปแล้วหลักฐานเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยไขปริศนาว่ากลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่าเหล่านี้สามารถดำรงชีวิตอยู่บนเกาะเล็กๆที่โดดเดี่ยวกลางทะเลกว้างใหญ่แห่งนี้ได้อย่างไร